รถเสียเฉยเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยน้ำไม่ติดครับหัวเทียนน่าจะเปียกน้ำโอ้ยเขียนChơi ở đây thành phố gì? Cái này là xã Caruno của huyện Lắc của tỉnh Đắk Lắk. Đắk Lắk, Đắk Lắk. Đắk Lắk đúng Đắk rồi. Lắk และการเดินทางในวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราต้องเจออุปสรรคหลายๆอย่างนะครับในการเดินทางวันนี้นะครับก็มีท้อบ้างแล้วก็ถอดใจบ้างกับการเดินทางครับและการเดินทางในเช้าวันนี้นะครับเราก็ต้องล่ำลาเมืองดารัตนะครับเพื่อเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองดานังต่อไปครับเพื่อนดูครับ GPS มันให้เราเลี้ยวมาทางน้อยอีกแล้วนะมันบอกว่ามันจะเร็วขึ้นประมาณสัก1 นาทีเชื่อมันดูข้างหน้าเหมือนทางตันยังไงไม่รู้ป่ะโอ้โหตรงนี้สวยมากเลยทางมันลงเขาดูดิครับกินข้าวนี่ก็ได้ปะจอดในร้านครับอันนี้คืออะไรดอลลาร์เซียชิโต๊ะฟูไฟคมอ๋อยอหน้าเหมือนกันไหมใช่ตัวก็ลองของตัว2 อย่างเดี๋ยวเราก็2 อย่างเดี๋ยวเราก็ตัดข้าวแบบเชื่อcái này dạ đúng rồi chứ ở đây thành phố gì cái này là xã Caruno của huyện Lắc của tỉnh Đắk Lắk. Đắk Lắk Đắk Lắk đúng Đắk rồi Lắk của dạ, vùng Tây đúng rồi. Nguyên. Đắk Lắk Con Tum mà đi đường nào đi Con Tum hả đi thẳng đường này đi cứ vậy đi tới một đường thôi Con Tum còn xa lắm chị đã bàn bao nhiêu năm rồi này hả chị đã bàn được bao nhiêu năm rồi làm ở đây á dạ đúng rồi 3 năm rồi 1 2 3 3 năm โอ้3 năm ขายมา3 ปีแล้ว3 năm nhưng mà chị ở đây là 20 năm rồi cái này dạ đúng rồi là cái này em có này dạ đúng rồi dạ. Tên ngủ cái nào nữaแล้วก็cái này cái này hả dạ đúng rồi dạว้าวโอ้มาแล้วครับกับข้าวข้างทางนะครับเป็นข้าวราดนะครับที่เมืองอะไรนะ Đắk Lắk ดักหลักนะครับ เยอะมากเลยอะ เยอะไหมไม่รู้จานเท่าไหร่ป้าบอกน่าจะจานละ100เนี่ยดูสภาพแล้วของผมก็จะเป็นปลาครับน่าจะเป็นปลาทะเลแล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งหวานกับหมูหวานนะครับเสิร์ฟพร้อมกับผักลวกนะครับตามสไตล์ของเวียดนามเลยคนนี้ก็จะเป็นอีก1 เมนูนะหมูยอเป็นยอปลาแย่กับเมินจิน้ำซุปมาแล้วครับซุปเป็นซุปฟักทองมันแล้วแต่เมืองเนาะบางเมืองก็ซุปไม่เหมือนกันครับแล้วแต่ร้านอ่ะแล้วแต่ร้านด้วยที่จะบอกว่าช้อนตัดไม่เข้าเป็นไงรสชาติมันคือปลาเส้นบ้านเราอ่ะข้าวเยอะมากเลยเนาะน้ำซุปเขานัวทุกร้านเลยเนาะกินแล้วแบบสดชื่นเป็นน้ำซุปที่จะมีหมูสับน้อยๆก้อนน้อยๆคือเพิ่งรู้ว่าฟักทองก็สามารถมาทำเป็นน้ำซุปได้เหมือนกันดูดิชิ้นใหญ่มากเป็นหมูยอปลานะครับถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นหมูยอหมูเนาะทำมาจากหมูแต่นี่คือปลาล้วนๆเลยครับอันนี้เป็นหมูยอแล้วก็มาทำเป็นปรุงรสเป็น3 รสแล้วอ่ะ3 รสแล้วเหรออิ่มไหมกินไม่หมดเลยเนาะข้าวมันเยอะเนาะคิดเงินเลยเนาะคิดเงินเลยเนาะเชื่อเบาเหี่ยวอ่ะ60.000เสาจุกเห็นไหมเสาจุกมาแล้วนะ60,000ถ้าเป็นที่ทางฮานอยก็จะบอกว่าเสาเมยเนาะเสาไม่งินครับแต่ว่าทางใต้เนี่ยเขาก็จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเสาจุก
คือ สาม ใช้ จุด เงินที่เนี่ยให้ระวังแบงค์500,000กับแบงค์20,000คือมันสีเดียวกันมันสีคล้ายกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะขนาดมันไม่เท่ากันนะ เชื่อ กินข้าวกันเสร็จนะครับเราก็เดินทางกันต่อนะครับช่วงนี้เราก็จะขับรถผ่านเขื่อนนะครับแล้วก็ตรงบริเวณนี้นะครับก็จะมีชาวบ้านที่เขานำปลาชะโดแล้วก็ปลาช่อนตากแห้งซึ่งก็คล้ายๆบ้านเราเลยนะครับเอามาแขวนขายข้างถนนกันแบบนี้นะครับเติมน้ำมันก่อนครับเอาเลยปั๊มหายก้าวอะไรดี95เนี่ยพอมันอยู่ในป่ามันจะไม่มีปั๊มครับเติมไปก่อนบ้านมึงอิน สำหรับน้ำมันที่นี่นะครับเราก็จะเติมประมาณ 40-50 บาทนะครับก็จะเต็มถังพอดีสำหรับเวฟนะครับ ไปครับเดินทางกันต่อมีน้ำมันแล้วไม่เติมก็ไม่ได้เส้นทางก็เปลี่ยวกลัวจะไม่มีน้ำมันครับเพราะว่ากว่าจะถึงกอนตูมก็หลายร้อยกิโลครับนี่ก็จะขึ้นเขาอีกแล้วก็จะกินน้ำมันหน่อยเพราะว่ามันเป็นทางขึ้นภูเขาตลอดนะครับมาเวียดนามเพิ่งเจอฝูงควายฝูงแรกขับมาหลายเมืองแล้วครับ4 5 6 7 เมืองแล้วยังไม่เจอควายเลยนี่ผ่านมาเส้นนี้ก็ได้มีโอกาสเจอฝูงควายครับกำลังคุยกับพี่ก้อยด้วยว่าไม่เห็นควายเลยทริปนี้นี่เจอแล้วไง คือต้องบอกว่าทางนี้มันใกล้กัมพูชาเนาะคนที่นี่ก็น่าไปแบบผิวสีเหมือนกันละโอ้เด็กๆตอนนี้เราก็ลงมาวิ่งอยู่กลางทุ่งนานะครับไม่น่าเชื่อว่าจะมีทุ่งนานะร้อนขนาดนี้ที่แรกคิดว่าจะไม่มีน้ำแต่ว่าฝั่งเวียดนามฝั่งกอนตูมตรงนี้ก็จะเริ่มทำนากันแล้วครับเราน่าจะต้องขึ้นเขาอีกแล้วครับโอ้ตรงนี้สวยว่ะเป็นทุ่งนาโล่งๆครับแล้วก็ข้างหน้านู้นเป็นภูเขาทิวสูงมากๆเลยแล้วน่าจะต้องขึ้นไปบนเขาลูกนู้นอีกแล้วอากาศแห้งๆนะช่วงนี้อากาศก็จะแห้งแล้วซ้ายมือของเราไปทางซ้ายมือตรงนู้นสักประมาณ100-200 กิโลก็จะเป็นแคนเบเดียนะเป็นกัมพูชานะคนที่นี่ก็สีผิวนี่โอ้โหถ้าไม่บอกว่าอยู่เวียดนามนี่ก็คิดว่าอยู่ที่กัมพูชาครับเหมือนมากๆโอ้วิวตรงนี้สวยครับพูดถึงถ้ามาหน้าฝนน่าจะแจ่มเลยตรงนี้มันน่าจะเขียวไปหมดเลยเนาะช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนครับธรรมดาของหน้าร้อนก็จะประมาณนี้แหละอุณหภูมิก็25-26นะก็ไม่ร้อนมากครับยังมีลมแผ่วๆเดี๋ยวเราน่าจะขึ้นไปบนยอดเขาลูกโน้นนะครับกอนตูมแล้ววันนี้ถึงหรือเปล่าไม่รู้400 กิโลนะครับจากเมืองดารัตสู่กอนตูมนะ พอได้มาขับรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันง่วงนอนจริงๆนะเพื่อนๆเราจินตนาการว่าขับรถได้แค่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอาเป็นว่าปั่นจักรยานเนี่ยน่าจะเร็วกว่านะคิดว่านะโอ้เนี่ยมันช้าจริงครับมันทำความเร็วไม่ได้แต่ก็ยังดีว่าเส้นทางมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพังเท่าไหร่นะครับผมนี่เราก็กำลังที่จะไต่ขึ้นเหนือไปครับยังไม่ถึงครึ่งประเทศของเวียดนามเลยพี่ก้อยก็เหมือนจะถอดใจแล้ว ก้อยบอกร้อนนะครับพี่ก้อยเขาบอกว่าร้อนรถเสียซะแล้วสาแซงเรามายังไม่ถึงครึ่งประเทศเวียดนามเลยครับอีกประมาณวัน2 วันแหละอาจจะถึงครึ่งนะถ้าครึ่งเวียดนามจริงๆก็น่าจะเป็นฮอยอันหรือดานังนี่แหละอันนี้น่าจะกลางๆแหละผมว่านะคือต้องบอกว่าคนเวียดนามเขาบรรทุกแบบว่าเอาให้คุ้มเลยนะกล้วยอะไรเนี่ยกล้วยหอมมา
คือผมต้องยอมรับว่าการที่เขาบรรทุกเนี่ยคือเก่งมากอ่ะดูกล้วยหอมเครือเบลเลอร์เลยครับคือเรื่องการบรรทุกนะครับก็ต้องยกให้เวียดนามเลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เขาขนของนี่คือจัดเต็มมากๆนะครับโอ้ยถนนอะไรมันยาวโอ้โหเราต้องขึ้นไปข้างบนนู้นครับโหดูดิถนนมันยาวตรงอย่างเดียวเลยอ่ะวิโอ้โหยาวมากทีแรกไม่กล้าเลี้ยวเข้ามาครับคิดว่ามันเป็นเส้นทางที่มอเตอร์ไซค์มาไม่ได้แต่เมื่อกี้เห็นชาวบ้านขับมาแล้วล่ะมันมาได้ก็เลยตามตูดเข้ามาครับก็เป็นเส้นทางสวยดีครับยาวๆเลยนู่นนะให้ดูข้างหลังซะก่อนเดี๋ยวดูข้างหลังหลังจากนี้นะครับที่เราเห็นถนนสวยๆนะครับก็จะมีเรื่องราวบางทีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเรานะครับซึ่งมันก็คาดไม่ถึงนะครับในการเดินทางแต่ที่แน่ๆนะครับเราต้องเจอมันแน่นอนนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้เรากำลังจะน่าจะข้ามเขาเป็นถนนเส้นตรงตัดผ่านภูเขาครับขับไปขับมาฝนตกเฉยงานเข้าแล้วต้องหาที่หลบฝนก่อนครับอุ้ย10 ล้อเขาหลบที่ไหนวะนะอุ้ยขี้ยางด้วยแถวนี้โอ้โหจะมีที่หลบไหมเนี่ยข้างหน้านี้ได้ปะวะที่ร้านค้าก็ยังดีอุ้ยไม่มีที่หลบเลยจ้าสบายเลยทีนี้ยาวๆเลยฮะเมื่อกี้มีที่หลบอยู่นะโอ้ยตายแล้วยาวๆสวยๆเลยนะตายอุ้ยจอดตรงไหนดีไม่มีไปก่อนละโอ้ยตายกล้องคอมโน้ตบุ๊กโอ้ยตายแล้วลูกใหญ่ด้วยรถเสียเฉยเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ยสตาร์ทไม่ติดครับหัวเทียนน่าจะเปียกน้ำโอ้ยเข็น โหสวยมากเลยเข็นน่าจะมีหมู่บ้านข้างหน้าครับโหนี่เดียวจะถึงร้านอยู่แล้วเนาะไม่ติดเข็นเป็นไงเย็นดีไหมพี่ก้อยแล้วทำไมมันต้องมาดับตอนฝนตกนี้ด้วยวะตอนที่รถดีๆมันก็ไม่ดับเสื่อมมาดับตอนฝนตกโอ้ยตายก็อีก48 กิโลอ่ะถึงหมู่บ้าน48 กิโลถึงหมู่บ้านอีก200 กิโลถึงกอนตูมโอ้ยข้ามมานะก้อยโอ้สวยจริงวันนี้ เสียงมันดับตอนฝนตกเหมือนจะเป็นร้านซ่อมรถด้วยในที่สุดรถเราก็สตาร์ทติดครับน่าจะเกิดจากสาเหตุ
ฝนมันตกใช่ไหมแล้วน้ำมันผมไม่แน่ใจว่ามันจะเข้าไปที่หัวเทียนหรือแบบระบบจ่ายไฟหรือเปล่านะครับมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะเมื่อกี้ก็เลยรอให้ฝนมันหยุดครับแล้วก็รอให้ฝนมันผ่านไปสักพักหนึ่งก็ลองมาสตาร์ทดูสตาร์ทติดแปลว่ารถมันไม่น่าจะมีปัญหาครับมันน่าจะกลัวน้ำแหละและทีนี้เราก็ต้องคิดวางแผนใหม่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยเราก็น่าจะผ่าไม่ได้ครับน่าจะต้องหลบฝนแหละก็ดูท่าทางแล้ว ถ้าสตาร์ทไม่ติดเข็มยาวเลยนะที่ร้านซ่อมเลย รอบนี้ร้านซ่อมกับปั๊มน้ำมันแทบจะไม่มีเลยครับไกลมากๆเลยนู่นเนาะฝนมันไปข้างหน้านู่นน่ะ